Central Park กำลังจะเปิดบริการในเดือนกันยายนนี้กิจกรรม Here for All of You ในวันนี้จึงโปรดโอกาสให้เป็นพื้นที่ที่ผู้คนได้มา connect กันมากขึ้นและรวมส่งเสริม well-being ให้กับคนกรุงเทพขอบคุณมากๆนะครับตัวทำงานดีและหวังว่าเขาจะเป็นเพื่อนบ้านที่ดีต่อกันนะแล้วก็ช่วยเหลือเพื่อให้สวนลุมเป็นพื้นที่ที่มีคุณภาพสำหรับทุกคน